หอยหมีไม่มีอยู่จริงนะครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศแจ้งว่าจากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความบอกว่าโทษนะพายุเข้าเตือนภัยเนี่ยพร้อมกับบอกว่าช่วง 9-13 พฤษภาคมนี้จะมีพายุชื่อหอยหมีพัดเข้ามานั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายังไม่มีพายุที่จะก่อตัวเข้าประเทศไทยในช่วงเวลานี้ครับและตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรชื่อพายุหอยหมีตามตารางการเรียกชื่อพายุครับข้อความนี้ถือว่าเป็นเฟกนิวส์เพราะฉะนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าขอให้งดส่งต่อผู้เผยแพร่หรือส่งต่ออาจจะมีความผิดตามกฎหมายสรุปคือไม่มีพายุชื่อหอยหมีนะครับ